สวัสดีครับวันนี้ผมแซนดี้อยู่ในแพนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อสักครู่นี้เป็นสัญญาณของเพื่อนบ้านแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าสัญญาณไมเวอร์จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้อยู่ในแพนะครับโอเคมาดูกันนะครับสัญญาณของไมเวอร์ 3G นะครับเป็น YouTube เปิดหมุนแล้วนะครับตอนนี้สักครู่นะครับตอนนี้โอเคมาแล้วสัญญาณชัดแจ๋วครับภาพคมชัดครับมีคนล่องน้ำมาเล่นนะครับนี่ในแพครับใช่ค่ะแต่ช่างที่บ่ายสองนะเดี๋ยวก็ให้เขาโทรคอนเฟิร์มสถานที่ว่าจะเจอกันตรงแถวไหนหน้าร้านอะไรไงนะคะโอเคโอเคนะครับแล้วกลับมาพบกับผมอีกครั้งนึงครับกับแซนดี้หยดน้ำพิเศษสวัสดีครับ